ันได้แล้วค่ะครับคนคะคุณช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหมคะให้ฉันช่วยอะไรเหรอคะคุณช่วยโทรไปร้องเรียนไรเดอร์คนเมื่อกี้ให้หน่อยได้ไหมคะทำไมฉันต้องร้องเรียนด้วยอะคะเขาไม่ได้ทำอะไรผิดนี่คือเขาเป็นแฟนฉันนะคะช่วงนี้เขาหลบหน้าฉันบ่อยมากเลยค่ะช่วยฉันหน่อยนะคะฉันคงร้องเรียนเขาไม่ได้หรอกค่ะงั้นเดี๋ยวฉันโทรหาเขาให้นะคะขอบคุณนะคะสวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณใช่ไรเดอร์ที่มารับอาหารเมื่อกี้ไหมคะใช่ครับพี่พอดีฉันให้อาหารไปไม่ครบอะค่ะคุณช่วยวนรถกลับมาเอาหน่อยได้ไหมคะครับครับเดี๋ยวผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลยครับเขาบอกว่าเขากำลังมาค่ะงั้นคุณไปนั่งรอตรงนั้นก่อนก็ได้นะคะค่ะขอโทษด้วยนะคะพี่พอดีฉันลืมจริงๆอะค่ะไม่เป็นไรครับฟีฟ่าคุณไม่รู้หรอว่าฉันยุ่งแค่ไหนอะฉันเพิ่งสอบติดเภสัชยังต้องมีอะไรให้ตีอีกตั้งเยอะแยะฉันยังต้องตามหาคุณอีกนะคุณสอบติดเภสัชแล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมคุณก็แค่อยากให้ผมบอกเลิกต่อหน้าใช่ไหมได้งั้นนับจากวันนี้เราเลิกกันนี่คุณเป็นอะไรของคุณเนี่ยฟีฟ่าตั๊ดอยู่บ้านหรือเปล่าอ่ะพี่ฟีฟ่าพี่มาทำอะไรแถวนี้อ่ะครับพอดีพี่มาส่งของให้ลูกค้าแถวนี้น่ะก็เลยแวะมาเล่นด้วยอ๋อแล้วพี่เป็นไรปะเนี่ยทำไมดูสีหน้าไม่ค่อยดีเลยอ่ะไม่มีอะไรหรอกพี่แค่เหนื่อยนิดหน่อยอ่ะหรองั้นมานั่งพักในบ้านผมก่อนสิครับพูดก็พูดเถอะนะพี่เราสองคนก็รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กแล้วนะถ้าพี่มีเรื่องอะไรกลุ้มใจเนี่ยมีหรอผมจะดูไม่ออกพี่มีปัญหาอะไรอ่ะก็ระบายไม่ได้เลยนะพี่เลิกกับแฟนแล้วว่ะฮะคือพี่หวานเขาบอกเลิกพี่เหรอเปล่าพี่เป็นคนบอกเลิกเองหวานเขาสอบติดเภสัชน่ะมีอนาคตที่มั่นคงแล้วยังดูสภาพพี่ดิพี่บอกเลิกพี่หวานเพราะเหตุผลแบบเนี้ยมันไม่ดูเห็นแก่ตัวไปหน่อยละพี่พี่หวานน่ะเขาอาจจะไม่แคร์หรือไม่สนใจเลยก็ได้ว่าพี่จะทำอาชีพอะไรแต่พี่แคร์ไงหวานเป็นคนเก่งมีฐานะดีหน้าตาก็สวยและกำลังมีอนาคตที่สดใสพี่รู้ตัวดีว่าพี่นะไม่คู่ควรกับเธอเลย
ตอนนี้พี่รู้สึกเหมือนกำลังฉุดล้างบาดไว้อะสำหรับพี่อะมันเจ็บปวดมากเลยนะที่ต้องมองคนที่ตัวเองรักมาจมปากอยู่กับคนล้มเหลวแบบพี่อะพี่ว่าพี่กลับบ้านดีกว่าป่ะวันนี้ไม่มีงานแล้วหวานผมบอกคุณแล้วไม่ใช่เหรอว่าเราเลิกกันคุณจะมาที่ห้องผมอีกทำไมฟีฟ่าถึงฉันจะสอบติดเภสัชฉันก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งไม่ได้พิเศษหรือสูงส่งไปกับคุณเลยในวันที่ฉันเหนื่อยก็มีแค่คุณที่คอยอยู่เคียงข้างฉันในวันที่ฉันท้อก็มีแค่คุณที่คอยให้กำลังใจฉันในวันที่ฉันจะล้มเลิกความตั้งใจทุกอย่างก็มีแค่คุณที่คอยผลักดันฉันฉันมีวันนี้ได้ก็เพราะคุณนะถึงชีวิตฉันจะดีขึ้นน่ะฉันก็ไม่ได้รักคุณน้อยลงเลยเพราะฉันรักในสิ่งที่คุณเป็นไม่ได้รักคุณที่ฐานะผมขอโทษนะที่ผมเป็นผู้ชายไม่เอาไหนขอบคุณที่กลับมาหาผมนะคุณรู้ไหมระหว่างทางที่กลับมาที่นี่ผมร้องไห้ตลอดเลยนะเพราะนึกว่าจะต้องเสียคุณไปแล้วซะอีกไม่เป็นไรหรอกค่ะฉันรู้ว่าคุณก็กำลังพยายามในเส้นทางของคุณอยู่แค่ตอนนี้อ่ะเรากลับมารักกันเหมือนเดิมฉันก็ดีใจมากแล้วค่ะ